ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะเจอกันในรูปแบบของวล็อกที่แตกต่างไปนิดนึงก็คือจะเป็นวล็อกผสม Story Time เนื่องจากว่าล่าสุดเนี้ยเราไปเที่ยวอเมริกามาหลายๆคนถ้าติดตาม Instagram เนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าเราไปเที่ยวมาแล้วก็ลงรูปเยอะมากมีรูปลงได้อีก3เดือนแล้วทีนี้เนี่ยปกติเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศเราก็จะถ่ายเป็นคลิปมาให้ทุกคนดูใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยสารภาพบาปไว้ตรงนี้เลยว่าไม่ได้ถ่ายเลยคือเหมือนสองจิตสองใจอ่ะก็อยากถ่ายให้ทุกคนดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเป็นยังไงบ้างอยากพาไปเที่ยวด้วยกันแต่อีกใจนึงก็คือเราอยากแบบว่าเก็บสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเราจริงๆด้วยตาของเราบางทีเวลาเราเดินบล็อกอย่างเงี้ยเราไม่ได้สนใจรอบข้างเท่าไหร่เพราะว่าเราต้องโฟกัสกับกล้องเราใช่ไหมและอีกอย่างนึงก็คือเมืองที่เราไปเนี่ยเป็นเมืองที่เราไม่ได้ไปบ่อยๆไม่ได้คุ้นชินเหมือนเกาหลีเหมือนโซลแล้วก็ร้านรวงต่างๆที่ไปมาเนี่ยมันฮอตมากๆคือแบบสถานที่มันเล็กมากไม่ได้แบบว่าตั้งกล้องได้ฉิบฉับอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจว่าไม่บล็อกดีกว่าแบบขอพักแต่ว่าเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะรู้ว่าไปทำอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยแบบก็เลยมาเล่าเรื่องให้ฟังละกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะโดยที่วันนี้เราก็จะเปิด IG ย้อนเวลาดูไปด้วยกันเรานั่งสายการบิน Emirates ไปเรานั่งเครื่องจากสุวรรณภูมิไปแล้วก็ใช้เวลาประมาณ6ชั่วโมงก็จะไปถึงดูไบแล้วก็ไปเปลี่ยนเพื่อจากดูไบไป JFK อีกประมาณแบบ12-13ชั่วโมงประมาณเนี้ยก็คือรวมๆแล้วประมาณเกือบ20ชั่วโมงคือแบบเหนื่อยมากแล้วก็จะเสียเวลาการเดินทางไปประมาณ1วันเต็มแต่ด้วยความที่เวลาไทยกับอเมริกามันไม่เท่ากันใช่ไหมขาไปมันก็จะเหมือนได้ทบเวลากลับมาอะไรเงี้ยส่วนที่พักเดี๋ยวเราดูรูปไปแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังด้วยเลยกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ตาม Instagram ไป follow ได้นะคะอันนี้เป็น Madison Square Garden นะคะวันแรกที่เราไปเนี่ยเราไปถึง JFK ประมาณ2โมงอะไรประมาณเนี้ยจำไม่ค่อยแม่นนะพอไปถึงปุ๊บก็เรียกลิฟต์เข้าเมืองที่อเมริกาเนี่ยมันจะมีคล้ายๆ Grab เนี่ยแหละค่ะมันชื่อลิฟต์ใช้เหมือน Grab เลยกดเรียกอยากไปไหนอะไรเงี้ยซึ่งข้อดีอาจจะมีตรงที่ว่าเขามีลิฟต์แชร์ก็คืออย่างเช่นนี่ลิฟต์ไม่ได้จ้างมันนะ อย่างเช่นสมมุติว่าเราไป1คนใช่ป่ะแล้วมันจะมีคนที่ไปทางเดียวกับเราใช่ป่ะเราก็สามารถกดได้ว่าเราขอแชร์กับคนอื่นที่ไปเส้นทางเดียวกับเรามันก็จะราคาถูกลงนิดนึงแต่ว่ารอบนี้เราไปกับเพื่อน3คนก็คือเป็นแก๊งชาวมงคลหมดเลยมันทำให้แชร์ไม่ได้ก็เรียกมารับแล้วก็เข้าโรงแรมซึ่งก็รถติดมากนิวยอร์กรถติดมากจริงคือวันแรกที่ไปอยู่เนี่ยไปอยู่โรงแรมนึงที่อยู่แถว Madison Square Garden ไม่พูดชื่อโรงแรมละกันเดี๋ยวเขามาฟ้องร้องแต่ว่าโรงแรมมันเก่ามากแบบว่าเก่าแล้วเหม็นมากทุกคนเป็นความผิดเราด้วยที่ตอนไปเนี่ยเราไม่ได้ช่วยเพื่อนเช็คแต่ว่าวันนั้นด้วยความที่เหนื่อยมาก20ชั่วโมงที่นั่งมาเอาของไปทิ้งที่โรงแรมแล้วก็ออกมาแล้วก็จะเป็นรูปต่อไปก็คือหิวมากคือจะบอกว่าใครที่นั่ง Emirates นะแล้วก็นั่งไฟไปอเมริกาอย่างนี้เหมือนเรานะเตรียมตัวเตรียมใจถ้ารู้ว่าเป็นคนหิวเก่งเตรียมอาหารไปเองเลยเพราะว่า Emirates แจกอาหารแบบไม่ถี่จะแจกเป็นแบบอาหาร2มื้ออันนี้คือไฟยาวอยู่นะอาหาร2มื้อแล้วก็สแน็คแค่รอบเดียวซึ่งถือว่าน้อยมากสำหรับแบบ12ชั่วโมงพอมาถึงนิวยอร์กผมก็คือหิวกันมากๆเว้ยแบบว่าหิวแบบว่าโซเซเหนื่อยด้วยก็เลยออกไปเดินแถวหน้าโรงแรมก็ไปที่ร้าน Five Guys มา Five Guys เนี่ยเป็นหนึ่งในร้านเบอร์เกอร์ที่ก็ค่อนข้างดังเหมือนกันนะคะของอเมริกาอันนี้ของเราเป็นจำชื่อเมนูไม่ได้เป็นแบบชีสเบอร์เกอร์เบคอนอะไรประมาณนี้นะถ้าจำไม่ผิดก็มีเบอร์เกอร์แล้วก็เฟรนช์ฟรายส์แล้วก็สั่งเชคมาด้วยได้ให้แบบว่ารีวิวความอร่อยนะถ้าให้เราเทียบเราว่าเชคแชคอร่อยกว่าลองมาน่าจะเป็น Five Guys แล้วก็เป็น In-N-Out ส่วนตัวไม่ค่อยชอบ In-N-Out นะแล้วนั่นแหละค่ะก็จบไปแล้ว1วันเพราะว่าหลังจากนั้นก็เป็นการแบบว่าไปเดินซูเปอร์ซื้อแชมพูแล้วก็กลับไปนอนแบบนอนเป็นตายเลยเว้ยทุกคนวันรุ่งขึ้นก็ไปบอสตันเนี่ยจะอยู่ห่างจากนิวยอร์กประมาณ4ชั่วโมงอันนี้คือเรานั่งรถบัสไปนะคะพอไปถึงบอสตันเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเย็นแล้วเหมือนกันเลยไปซูเปอร์มาร์เก็ตอันนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่บอสตันนี่จะขึ้นบอสตันมันจะมีเป็น H Mart อยู่ H Mart ก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของเกาหลีข้างในก็จะมีทั้งของกินทั่วไปแล้วก็จะมีพวกพันชันเครื่องเคียงเกาหลีเยอะมากเราก็เลยไปกันเพราะว่าเราอยู่บอสตันประมาณ4วันแล้วที่เราไปอยู่เนี่ยเป็น Airbnb ก็คือเป็นเหมือนบ้านคนแล้วก็มีครัวมื้อเช้าเนี่ยกะว่าจะทำกินกันเองก็เลยแบบซื้อพวกวัตถุดิบไปอันนี้ก็คือหลังจากจ่ายตลาดเสร็จถ้าสังเกตก็คือ มีถุงแนะนำนะสำหรับคนที่ไปหลายๆวันเพราะว่าค่าครองชีพที่นู่นเนี่ยทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันไม่ถูกถ้ามื้อไหนที่แบบมันลดไปได้ก็ซื้อมากินเองก็ง่ายกว่าอย่างเรากับเพื่อนก็ซื้อพวกเบสิกแบบว่าไข่นมซีเรียลขนมปังจะได้ไม่เปลืองตังค์นะคะต่อไปอันนี้นะคะเป็นร้านไอติมที่โด่งดังที่บอสตันนะคะชื่อร้าน Toscanini's อันนี้เป็นที่เรากินมาเราจำชื่อไม่ได้แล้วว่าเรากินรสอะไรมาถ้าจะไม่ผิดจะเป็นเฮเซลนัทกับช็อกโกแลตด้วยความที่ร้านเขารสไอติมเยอะมากแล้วก็แต่ละวันอาจจะทำมาไม่เหมือนกันด้วยทำให้ไม่สามารถประเมินได้ในครั้งเดียวว่าที่กินไปคืออร่อยหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะมีรสอื่นที่อร่อยกว่านี้แต่ว่าเราไม่ได้มีโอกาสได้กินต่อไปอันนี้เป็น Airbnb ของเราไม่มีอะไรก็คือว่างนั่งกินชิโพ
เล่ก็เป็นหนึ่งในร้านที่เคยพาไปกินแล้วตอนเราไป LA เป็นร้านอาหารเม็กซิกันที่เป็นเชนเหมือนแบบแม็กทาโกเบลอะไรเงี้ยที่เราชอบก็จะเป็นพวกทาโก้คิดภาพเหมือนสับเวย์อ่ะมันก็จะมีถาดให้เลือกว่าอยากใส่อะไรบ้างก็บอกเขาได้ว่าใส่อะไรบ้างไม่ใส่อะไรบ้างก็เลือกได้เลยซึ่งความตลกก็คือทาโก้อ่ะมันใส่ผักเยอะใช่ปะแล้วพอถึงโซนที่เป็นผักอ่ะเราก็บอกเขาว่าไม่เอาเลย แล้วเขาก็ท่าแบบฮะไม่เอาเลยเหรอแล้วก็ไม่เอาเลยเขาแบบอะไรวะแบบเหมือนกินอะไรของเธอเพราะแบบแล้วเขาก็ข้ามไปต่อไปอันนี้ก็เป็นอันที่เริ่มออกมาเที่ยวในบอสตันบ้างแหละบอสตันเป็นเมืองที่มีเสน่ห์มากเว้ยทุกคนพอเราเปลี่ยนย่านปุ๊บอะก็เหมือนเปลี่ยนประเทศไปเลยอะคือมันมีความหลากหลายสูงอันนี้ที่ไปเป็น Little Italy นะคะอันนี้ก็คือเป็นโซนอิตาเลียนอะที่แบบว่ามีแต่ร้านอาหารอิตาเลียนอะไรอย่างนี้สถาปัตยกรรมจะค่อนข้างเก่าๆนิดนึงแบบยุโรปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วันนั้นที่ไป Little Italy เนี่ยเราไปกินร้านนี้มาคือร้าน Neptune Oyster Boston นะคะเป็นร้านที่เพื่อนแล้วก็พี่ๆใน Instagram แนะนำมาค่อนข้างเยอะมากก็เลยไปแล้วคือร้านเล็กมากเว้ยทุกคนร้านเล็กประมาณแบบนั่งได้แค่25-35 คนประมาณเนี่ยไม่เกินทำยังไงก็ได้ต้องสวดมนต์ให้พนักงานสนใจเราเพื่อที่จะได้ลงชื่อก็ลงชื่อไปแล้วแบบตอนนั้นทุกคนก็หิวมากก็แบบว่าจะได้กินไหมเนี่ยเขาก็บอกว่ารอ1 ชั่วโมงครึ่งแต่ก็ยังดีที่เขาให้ลงชื่อแล้วก็ไปไหนก็ได้ทิ้งเบอร์ไว้แล้วก็อันนี้เดี๋ยวต้องมีคนถามได้เลยว่าทำยังไงเกี่ยวกับเรื่องมือถือตอนแรกเนี่ยเรากะว่าเราจะใช้ซิมของเมืองไทยที่แบบว่าใช้ต่างประเทศอะไรเงี้ยแต่ว่ามันแพงแล้วก็ได้จำนวนเน็ตน้อยมากก็เลยเปลี่ยนใจมาซื้อเน็ตที่อเมริกาแทนเราใช้ T-Mobile นะคะของเราวันนั้นเดินเจอ T-Mobile เร็วสุดแล้วก็โปรโมชั่นก็โอเคก็เลยซื้อมาไปจากเรื่อง lobster ได้ยังไงเนี่ย กลับมาก็ไปเดินแถว Little Italy รอนี่แหละแล้วพอกลับมาก็คือหิวมากเสิร์ชรูปไว้หมดแล้วว่าจะสั่งเมนูอะไรบ้างว่าหิวมากนี่เลยอร่อยมากที่ไปกินมาจะเป็น lobster roll นะคะอันนี้ที่เห็นอยู่คือเนื้อ lobster เด้งดึงอร่อยมากแบบมันสดมากแล้วก็ lobster roll ของร้านนี้เนี่ยเขาเน้นเป็นแบบร้อนแล้วก็ไซส์ก็เลือกได้ว่าจะเอา French fry สลัดหรือแบบนี้ก็เลือกไปคุ้มค่ากับการรอ1 ชั่วโมงครึ่งให้รอ3 ชั่วโมงก็จะรออันนี้เป็น clam chowder ก็อร่อยดีแต่ว่าเท่าที่เราเคยกินมากับร้านอื่นๆแล้วว่าก็น่าจะมีร้านที่สู้ได้อันนี้ก็คือไปดูปลาวาฬมานะคะชื่อเรือตัวนี้ชื่อ Boston Harbor Cruises ก็คือเราไปที่ท่าเรือแล้วก็เขาจะมีเป็นทิกเก็ตบูธที่แบบว่าขายตั๋วแล้วก็เดินไปถึงแล้วก็บอกว่าอยากมาดูปลาวาฬก็เลือกรอบได้เลยวันหนึ่งถ้าจะไม่ผิดมีประมาณ4 รอบมั้งสนุกมากเลยทุกคนเป็นกิจกรรมที่อาจจะฟังดูแบบไม่อยากจะเชื่อว่าพี่จะไปทำกันมาแบบว่านึกว่าตอนนี้แต่ช้อปปิ้งอะไรเงี้ยไม่แบบสนุกมากแล้วก็ตื่นเต้นเป็นประสบการณ์ที่ดีมากซึ่งความพีคก็คือวันนั้นค่อนข้างสวยนิดนึงเหมือนพอเราขึ้นไปถึงอะเราไปรอบ11 โมงก็คือนั่งรออยู่บนเรือนานมากแล้วอยู่ดีเขาก็ประกาศว่าเรือของเราอะมีปัญหาเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ออกไปแบบเสี่ยงถ้าใครอยากรีฟันก็รีฟันหรือถ้าใครไม่อยากรีฟันก็ขึ้นรอบใหม่เป็นรอบเที่ยงแล้วคือตอนนั้นมัน11 โมงแบบ40แล้วอะก็เลยแบบโหรอมานานขนาดนี้แหละรอรอบเที่ยงแล้วกันก็ไปเปลี่ยนตั๋วเป็นรอบเที่ยงแล้วก็ขึ้นเรือไปแล้วตอนขึ้นเรือไม่ได้คิดว่าเฮ้ยมันใช้เวลาเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่ามันก็คงใช้เวลาไม่ค่อยนานอยู่ดีเราก็สงสัยเราก็เลยเข้าไปเสิร์ชใช้เวลา4 ชั่วโมง ก็คือวันนั้นอะอุทิศให้ปลาวาฬไปเลยทั้งวันก็ใครที่ไปช่วยเผื่อเวลาไว้ด้วยวันที่เราไปเนี่ยถือว่าค่อนข้างโชคดีที่เจอ2 ตัวซึ่งมีอยู่ตัวหนึ่งที่ขึ้นมาบ่อยมากขึ้นมาประมาณ 4-5 รอบทำให้ได้เห็นเยอะมากแบบว่าน่ารักมากมันนวลมันเนียนมากอะเวลาที่ดูกับตาแบบรู้เลยว่าถ้าสัมผัสจะต้องแบบว่าลื่นๆ อะไรอย่างงี้แล้วมันก็ตื่นเต้นคือตอนที่ปลาวาฬมาทุกคนแบบตื่นเต้นมากทุกคนแบบมองแบบรอบทิศว่าแบบอุ๊ยจะมาตรงไหนเขาก็จะคอยบอกว่าเนี่ยให้เราสังเกตนะว่ามันจะมีฟองอากาศขึ้นมาแบบนี้อันนี้สังเกตได้ว่าเป็นอีกวันหนึ่งเพราะว่าเปลี่ยนชุดแล้วก็ไป University Tour เพราะว่าที่บอสตันเนี่ยก็จะมีมหาลัยเยอะใช่ป่ะที่ดังๆอันนี้ตอนเช้าไป Harvard มหาลัยจะดูออกแนวแบบคลาสสิกอิฐแดงขังเก่าอังกฤษพอเดินเข้าไปก็จะเป็นเหมือนเป็นสวนเลยเว้ยแล้วก็อันนี้เป็นร้านเป็นคาเฟ่ชื่อ Tate Bakery อยู่ตรงหน้ามหาลัยเลยคืออันนี้สั่งมา2 อย่างอันนี้เป็นช็อกโกแลตทาร์ตกับอันนี้เป็นแอปเปิลพายแล้วอันนี้เป็นชายลาเต้ขนมอร่อยมากคือสั่งมา2 อย่างคืออร่อยสุดๆ2 อย่างต่อไปตอนบ่ายๆก็ไป MIT นะคะ MIT เนี่ยจะเป็นอีกโลกนึงเลยอะกับ Harvard จะเป็นแนวแบบโบราณขัง MIT คือแบบ
ทุกอย่างอยู่ล้ำสมัยแบบว่าเมทัลอวกาศหรอไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรอธิบายแล้วทีนี้เนี่ยเพื่อนเนี่ยบอกว่าให้เข้าไปในตึกนึงซึ่งเลิศมากเว้ยมันจะเป็นเหมือนตึกที่เขามีคล้ายๆกับโชว์นู่นโชว์นี่แบบกิจกรรมของนักเรียนเขานิดนึงแล้วมันก็จะมีเนี่ยเป็นเหมือนบอร์ด virtual interaction อะไรเงี้ยมันก็จะมีเกมให้เล่นอยู่เว้ยซึ่งอันเนี้ยมันจะมี10ฉากด้วยกันก็คือยืนเล่นแบบนานมากเป็น10นาทีแต่ว่าบอกกับว่าช่วงที่ไปเป็นช่วงที่ปิดเทอมก็จะไม่ค่อยเจอนักเรียนนะคะต่อไปอันนี้กลับมานิวยอร์กแหละอันนี้เป็นหนึ่งในร้าน brunch ที่ดังชื่อร้าน Egg Shop ก็ typical brunch place อะเราเฉยๆส่วนอีกนี้เป็นอีกร้านหนึ่งที่ประทับใจมากเพื่อนเป็นคนอยากไปก็เลยตามไปตอนนั้นก็หิวโหยก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรก็ไปจ้าเป็นร้านอาหารบราซิลนะคะซึ่งอ่านชื่อร้านไม่ออกบาริมเบาร้านไม่ได้ใหญ่มากนะอันนี้เป็นเมนูแรกคล้ายๆกับแกงครีมนิดนึงมีกุ้งแล้วก็พวกปลาหมึกอร่อยดีคล้ายๆอาหารไทยแล้วก็อันนี้เป็นชีสบอลอร่อยมากข้างในเป็นเหมือนชีสแบบผสมโมจิอร่อยมากอันนี้อร่อยมากอันเนี้ยจำชื่อเมนูไม่ได้เดี๋ยวไปถามเพื่อนก่อนว่าชื่อเมนูอะไรอร่อยมากเหมือนพะแนงแบบว่าเป็นกลุ่มเดียวกันอันนี้เป็นหมูหรือไก่นี่แหละยังไม่ค่อยได้ส่วนข้างบนอ่ะไม่แน่ใจว่ามันทำมาจากอะไรแต่มันจะเป็นคล้ายๆกับพวกเผือกทอดอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นข้าวอร่อยแบบถ้าใครไปขอให้กินเมนูนี้อร่อยมากแล้วก็อันนี้เป็นช็อกโกแลตบอลที่ก็อร่อยเช่นกันต่อไปก็เข้าสู่ช่วงการตามรอยแฟนนะคะถ้าใครจำได้คลิปที่เราถ่ายกับพี่โบที่แบบว่าพูดกันคนละภาษาแล้วเราให้พี่โบวาดรูปอ่ะนี่คือฉากนี้จำได้เปล่าเป็นที่ NCT ไปนะคะชื่อคาเฟ่ฮาบาน่าอันนี้จะเป็นร้านอาหารเม็กซิกันอันนี้เป็นเคสดิยาอร่อยมากอันนี้เป็นโชริโซที่อร่อยที่สุดคือเคสดิยาอร่อยมากแล้วก็ไม่แพงด้วยแต่ว่าที่เสียดายก็คือไม่ได้กินข้าวโพดมันจะมีแบบที่น้องเขาถือข้าวโพดกันในรูปอะเหมือนค่อนข้างดังมากเพราะว่าเห็นทุกคนสั่งแต่ว่าพวกเรากินไม่ไหวแล้วก็เลยไม่ได้สั่งมาต่อไปอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่สนุกมากก็คือไป The Color Factory มาถ้าใครเคยไปทีมแลบมันจะเป็นคล้ายๆอย่างนั้นคือมันจะเป็นกิจกรรมให้เราทำแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆอะไรอย่างนี้ใช่ปะแต่ถ้าให้เราเลือกนะเราว่าที่นี่สนุกกว่าเยอะเลยคือมันแทบจะเป็นรูทเลยอะว่าให้เราทำอะไรบ้างแทบจะลืมถ่ายรูปไปเลยคือกลายเป็นว่าสนุกมากอะจากที่คิดว่าจะไปถ่ายรูปงองเอามาลง IG ได้เลยอะไรเงี้ยมีประมาณ 5-6 ห้องอะมีไม่ค่อยเยอะแต่ว่าอยู่ในนั้นหลายชั่วโมงห้องสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นห้องที่ดังที่สุดก็คือเป็นห้องลูกบอลแล้วก็อย่างที่ชอบมากเขาอะเหมือนเล็งเห็นปัญหาก็คือบางทีเราไปกันหลายคนแล้วเราก็อยากถ่ายรูปด้วยกันทุกคนใช่ปะเขาก็จะให้เป็นบัตรหนึ่งมาเว้ยแล้วก็จะมี QR code ด้วยตอนที่เราเข้าไปก็ register อีเมลเรากับบัตร QR code นี้ไว้ใช่ไหมแล้วพอเราไปถึงอะเขาเซตกล้องไว้บนเพดานแล้วกับจุดที่เราควรจะถ่ายรูปไปแล้วเราก็สแกน QR code นี้เข้าไปแล้วมันก็จะนับถอยหลังแบบ10 9 8 7 5 3 2ก็ถ่ายรูปกับเพื่อนได้เลยแล้วก็ไม่ต้องกังวลเลยว่ารูปจะออกมาเป็นยังไงคือมันจะโชว์ให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างแล้วมันส่งเข้าเมลให้ทันทีเลยเว้ยแก้ปัญหาการถ่ายรูปการวอลแวร์ได้ดีมากต่อไปเป็นอีกร้านที่ตั้งตารอคอยมานะคะคือชื่อร้าน Milk Bar นะคะ Milk Bar จะเป็นร้านที่ดังเรื่อง soft serve อันนี้เป็น soft serve รสซีเรียลนะอร่อยมากอันนี้คือวอลแวร์เพื่อนมากอยากไปทุกวันต่อไปอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่จะว่าตามรอยก็ตามรอยจะว่าไม่ตามรอยก็ไม่ตามรอยเป็น The Vessel นะคะเป็นเหมือนจุดที่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแลนด์มาร์กอีกแลนด์มาร์กนึงให้คนไปเที่ยวคือเข้าไปไม่มีอะไรเลยก็คือเป็นแค่กลมๆ1อันที่เพื่อขึ้นไปดูวิวอะไรอย่างนี้ไม่เสียค่าเข้าด้วยมีทั้งหมด8ชั้นซึ่งตอนแรกจะไปก็ลืมคิดไปเลยว่าเฮ้ยเรากลัวความสูงนี่ว่าจนไปถึงก็แบบเฮ้ยมันสูงมากเลยเราก็เลยขึ้นไปได้แค่6ชั้นแล้วก็ขึ้นไปไม่ไหวอีกแล้วก็เป็นที่ที่น่าจะเป็นโดยองกับจอนนี่ไปปะเดี๋ยวเทียบรูปให้ต่อไปอันนี้เป็นเซ็นทรัลพาร์คนะคะก็น่าจะรู้จักกันดีเนาะเซ็นทรัลพาร์คเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่มากแล้วก็มีหลายจุดให้พักแต่ว่าอันเนี้ยที่เพื่อนพาไปเพื่อนบอกว่าเป็นจุดที่ฮิปที่สุดชื่อชีทมิโดจุดที่ต้องพึงระวังก็คืออย่าได้เอาความเคยชินของเกาหลีไปเด็ดขาดที่ว่าแถวนั้นจะต้องมีเสื่อให้เช่าอะไรแบบนี้ไม่มีทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นก็เตรียมเสื่อเตรียมที่รองเตรียมผ้าเช็ดตัวไปนั่งรองให้ดีนะคะอันนี้ข้ามไปฝั่งบรุกลินนะคะอันนี้เป็นดัมโบอันนี้ก็เป็นเหมือนหนึ่งในตามรอยไหมอะคือที่จริงแล้วเนี่ย NCT ไปถ่ายตรงนี้ที่เป็นฉากเนี้ยคล้ายๆฉากเนี้ยแต่ว่าน้องอะไม่ได้ไปถ่ายเป็นซอยดัมโบอะมุมมันไม่ใช่อะแต่เราพยายามเดินหารอบๆแล้วเราหาไม่เจอแล้ววันนั้นแบบร้อนมากก็เลยพี่ขออยู่ในดัมโบที่ทุกคนเขาอยู่กันละกันซอยนี้เนี่ยถือเป็นการท้าทายการถ่ายรูปอันยิ่งยวดเพราะว่าคนเยอะมากมีความย้อนแสงสูงมากแล้วก็มีรถเข้ามาตลอดเวลาแล้วก็สุดๆอะอันนี้
ต่อไปเป็น Times Square นะคะ Times Square เนี่ยตอนแรกตั้งใจกันว่าจะไปตอนกลางวันแต่ว่าเหนื่อยมากก็เลยเข้าไปนอน1 ตลบแล้วก็ออกมาเดินตอนกลางคืนแทนเป็นความ Times Square วุ่นวายมากๆคนเยอะมากๆก็จะมีพวกเปิดหมวกมีคนแต่งตัวออกมาให้เดินถ่ายรูปด้วยก็ถ้าใครไปแล้วก็เผลอไปถ่ายรูปก็เตรียมตัวจ่ายตังค์มีพวกช็อปต่างๆเยอะซึ่งจะปิดช้ากว่าช็อปอื่นๆแบบจะปิดดึกนิดนึง4 ทุ่มอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าอยากไปช้อปปิ้งอ่ะไม่แนะนำไปช็อปที่อื่นดีกว่าเราสามารถไปโซนอื่นได้อีกเยอะที่มันช็อปได้ง่ายกว่านี้อะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องมาระวังแบบว่าข้าวของด้วยต่อไปอันนี้เป็นไฮไลน์เป็นคอลเลกชันดอกไม้ของดิฉันเองนะคะทุกคนอันนี้ถ้าให้เทียบกับโซลก็จะเป็นคล้ายกับโซโลก็คือจะเป็นเหมือนเอาทางรถไฟเก่ามาทำใหม่เป็นสะพานแล้วก็เดินเป็นเหมือนสวนลอยฟ้าอะไรเงี้ยถ้าเดินไปถึงตรงจุดประมาณกลางๆอ่ะเขาจะมีอาหารขายด้วยแล้วก็ซื้ออาหารไปนั่งกินได้อันนี้ต่อไปเป็นฟิล์มก็คือไปทริปนี้เนี่ยเอากล้องฟิล์มที่ใช้แล้วทิ้งไปด้วย4 อันมั้งก็ถ่ายมาสนุกมากรูปมาค่อนข้างสวยมากเลยอันนี้เป็นตึก Flatiron ก็เป็นอีก1 ตึกที่เป็นแลนด์มาร์คเหมือนกันอันนี้เป็น Washington Square Park อันนี้ก็เป็นที่ NCT ไปเหมือนกันมีคนทำกิจกรรมเยอะมากคือมันจะเป็นน้ำพุแล้วก็จะมีเด็กเล่นอยู่ในน้ำพุรอบๆก็จะมีคนมาบัสกิ้งมีคนมาเต้นเป็นสวนลุมเวอร์ชั่นคึกคืนมากๆส่วนอันนี้เป็นตลาดวันเสาร์ชื่อ Small Gasper มีอาหารเยอะมากเป็นแบบเหมือนฟู้ดทรัคมารวมกันเยอะๆซึ่งอันเนี้ยความตลกก็คือมันจะมีร้านน้ำผลไม้ขายก็จะมีแบบสับปะรดแตงโมนู่นนี่นั่นใช่ไหมเราก็สั่งไปเอาแตงโมเอาสับปะรดอะไรเงี้ยแล้วแบบก็กระจายตัวกันช่วยกันซื้อข้าวจะได้เร็วๆใช่ปะเพื่อนก็วิ่งมาบอกว่ารีบมาช่วยถือเดี๋ยวนี้แบบหนักมากก็แบบรีบไปก็คือได้แตงโมมาทั้งลูกแบบลูกใหญ่มากหนักมากคือกลายเป็นภาระแล้วก็อาหารก็อร่อยด้วยวันนั้นกิน lobster อีกแหละกินอาหารไทยด้วยวันนั้นไม่มีซุ้มอาหารไทยก็ซื้ออาหารไทยมากินเป็นกะเพราหมดแล้วประมาณนี้เป็นทริปที่เหมือนจะน้อยแต่คือไปเที่ยวเยอะมากแล้วก็ไม่ได้ถ่ายรูปทุกร้านด้วยมั้งแล้ววันไหนที่ไปช้อปปิ้งก็คือไม่ได้ถ่ายแต่ถ้าจะให้แนะนำเรื่องช้อปปิ้งนะเราว่าเราชอบโซโหมากที่สุดถนนมันเห็นร้านง่ายกว่าแล้วก็ที่พักที่2เนี่ยอยู่ตรงแถวโคเรียนทาวน์ก็เลยมีโอกาสได้ไปกินอาหารแถวโคเรียนทาวน์บ่อยตอนไปถึงอ่ะก็บอกเพื่อนไว้เลยว่าเนี่ยเห็นคนอื่นไปเที่ยวกันแล้วก็ไปกินหม่าล่าที่นิวยอร์กแบบเราจะไม่ทำอย่างนั้นกันนะอะไรอย่างงี้จะไปนิวยอร์กทำไมแล้วไปกินหม่าล่าสรุปก็คืออยู่ไปประมาณ3 วันไม่ไหวแล้วหวยหาอาหารประเทศอื่นมาเพราะว่าด้วยความที่ชีวิตเราทุกคนจะกินเบอร์เกอร์3 มื้อไม่ได้มันเลี่ยนมากก็เลยกลายเป็นว่าทริปเนี้ยกินอาหารหลายประเทศมากถ้าเกิดว่าใครที่เบื่ออาหารแล้วไม่รู้จะกินอะไรดีใช้ Yelp นะคะ Yelp มันจะเป็นเหมือนวงในไปกินตามได้ง่ายมากแบบถ้าคิดไม่ออกก็เปิด Yelp เลยเฮ้ยลูกนั้นหายไปไหนอะมีอันนี้ก็คืออยู่ตรง Fifth Ave เลยก็คือไปตามรอยแจฮยอนมาเป็นโบสถ์สารภาพบาปว่าจำชื่อโบสถ์ไม่ได้แล้วถ้าใครชอบเครื่องสำอางก็แนะนำให้ไป Glossier สตอร์เขาจะเป็นคล้ายๆสไตล์นันดะคือเหมือนให้เราเล่นของได้เต็มที่แล้วก็อยากเอาอะไรก็เดินไปบอกเขาทีหลังคือเหมือนให้จดชื่อไว้ว่าอยากได้อะไรสีอะไรแล้วก็คนขายจะสั่งให้แล้วก็รอเอาของออกมาได้เลยอันนี้เลยเป็นที่เริ่มทริป NCT ที่ Union Square ก็จะเป็นปาร์คอีกปาร์คนึงเรา NCT เขาไปกันแล้วนี่ก็คือไปยืนตามตรงจุดที่แจฮยอนถ่ายคือแจฮยอนถ่ายออกมาทำให้ตรงนั้นดูแบบสะอาดและน่ายืนมากๆแต่ที่จริงเราคือโอ้ my god จุดนี้ถ้าใครอยากไปถ่ายตามเนี่ยให้ดูข้างหลังคือข้างหลังจะต้องมีเป็นรูปปั้นอยู่แล้วก็ตรงนี้จะเป็นทางออกของใต้ดินนะคะก็ประมาณนี้นะคะหวังว่าจะทดแทนกับความผิดอันใหญ่หลวงที่ไม่ยอมบล็อกแบบเป็นคลิปกลับมาก็มาเล่าให้ฟังแทนถ้าใครมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับทริปนิวยอร์กก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เดี๋ยวจะพยายามช่วยตอบเอาจริงๆแล้วความรู้น้อยมากเพราะว่าเป็นทริปที่เดินตามเพื่อน ขอบคุณทุกคนที่เห็นเราไปปุ๊บแล้วก็ส่งแบบว่าแนะนำร้านอาหารมาเยอะแยะมากเลยขอบคุณมากๆแบบว่าช่วยเหลือชีวิตเอาไว้มากๆสนุกสนานมากๆนะคะแล้วเดี๋ยวทริปหน้าสัญญาตรงนี้เลยว่าจะถ่ายเป็นคลิปมาให้น้องไว้รอดูคลิปต่อไปนะคะโอเคไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะทุกคนบ๊ายบาย